สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะวันนี้ตัวเบซี่จะมาแจกสูตรน้ำมะนาวปั่นนะคะค่ะเมนูนี้สามารถทำขายได้จริงนะคะรสชาติสามารถเพิ่มเติมปรับปรุงได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำนะคะตัวเบซี่จะใช้น้ำเชื่อมที่50 ml ค่ะน้ำมะนาว10 ml นะคะน้ำแข็ง1 แก้วกับอีกเล็กน้อยนะคะเพราะ1 แก้วจะไม่เพียงพอค่ะเพราะว่าการปั่นจะทำให้น้ำแข็งน้อยลงนะคะแล้วเราใส่น้ำแข็งที่1 แก้วและเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะเพิ่มน้ำแข็งอีกเล็กน้อยนะคะค่ะหรือถึงครึ่งแก้วก็ได้นะคะน้ำมะนาวค่ะน้ำมะนาวใช้10 ml นะคะน้ำมะนาวสดค่ะน้ำเชื่อมค่ะบลูเบอร์ซี่ใช้น้ำเชื่อมมิตรผลค่ะเพราะว่ามีความหวานและเข้มข้นนะคะเกลือค่ะตามด้วยเกลือนะคะใช้เกลือเล็กน้อยค่ะที่ปลายช้อนนะคะเมนูที่มีความเปรี้ยวต้องใช้เกลือนะคะใช้เกลือตัดความเปรี้ยวค่ะตามด้วยน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่า 20-30 ml ค่ะเพื่อไม่ให้น้ำแข็งหนืดนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะทำการปั่นเลยค่ะเมื่อได้แล้วนะคะเทใส่แก้วเลยค่ะนี่ก็เป็นอีกเมนูนึงนะคะที่นำมาฝากเพื่อนๆค่ะหากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่ะ